สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องมักเลาะครับมื้อนี้ผมก็จะได้มาเก็บงานแล้วครับมื้อนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยผมไปคำชะโนดครับเมื่อวานนี่ไปคำชะโนดอุดรครับวุ่นร้ายครับคำชะโนดกันนะครับบ่แตกต่างกันหรอกครับแถวบ้านเราแดดครับแดดมันเข้าห่มทำได้บ่ทำได้จังหน่อยทำได้เลยเนาะโอ้ก็ถามว่าท่านล่ะถามเอาข่อยลงช่องเด้ออยู่บ้านไหนถ้าเฮาอยู่บ้านไหนบ้านละมาลาค่ะ โอ้ใกล้ๆตัวนี้ไปค่ะอปิดค่ะปิดว่ามันมาแตะไก่มาโดนและบ่จนแล้วค่ะ กำลังจะกลับบ่ฮ้อนวัดที่พาลูกไปเบิ่งวัดโพวัดนี่นะคะ พพาลูกปะนั่นเพิ่นลูกพระตองเบิ่งครับก็อยู่บนลำมะลาดเอาพญาไทยให้เนาะยิ้มเอายิ้มเอาสวัสดีค่ะที่ลูกสวัสดีค่ะเร็วเอ้ยอีหล่ามามองกล้องเด้ออีหล่ารัฐบาลลำมะลาดครับรัฐบาลเท่านี้แหละแดดพี่น้องแดดมันพาไปด้านหลังกันรูปเงาครับอันนี้คือบริเวณหลังองค์ปู่พญานาคครับเพิ่นได้เป็นสวนหย่อมสวนเช็คอินถ่ายรูปถ่ายอย่างนะครับพักผ่อนย้อนกายลบแดดฮ้อนมื้อนี้ก็ฮ้อนบ่แห้งล่ะครับพุ่นล่ะเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งปูสาดปูเสือมาเบิ่งบนที่พาไปถามเพิ่นไปถามเพิ่นว่าไงให้ลูกถามนะว่าอยู่บ้านเหรอชุมเพฮะอยู่ชุมเพขอนแก่นเพิ่นบ่ฝากขอนแก่นไปอีกไม่100 โลไปทั้งผู้พม่านพุ่นโอ้โถผู้เห็นนั่นบ่ผานกเข้าเลยผ่านนกเขาแม่งเลยผานกเข้าพุ่นผู้พม่านที่เขาไปท่องเที่ยวกันดีๆพุ่นก็มาไกลแท้เอ้าก็อยากเบิ่งเนาะอยู่เบิ่งอีหยังเอาเบิ่งไหลเรือไฟนี่แหละอยากเบิ่งสุยางแล้วแสดงว่ามื้อแรกนี่บ่ได้มื้อไหนหั่นบ่มื้ออื่นเช้าพุ่นโอ้ไปพระธาตุแล้วจังสิเมียไปหาเสียจะตายไปตู่เพิ่นมาถึงผู้พาม่านบ่ครับของเขาระเบิดภูเขาพุ่นแม่นบางเขาหินหลายๆพุ่นอันเด้พุ่นได้เสียอีหยังมาแล้วบาดน่ะเอาเขาอย่างนี้ละนี่พี่น้องซื้อปั๊บก็ไทยปั๊บรถตัวคือมีกระเป๋าพร้อมเพิ่นนี่ขายหยังหั่นฮะขายลอตเตอรี่เอาขายเงินล้านบ่เอาบ่ขายเงินล้านได้แล้วอันนี้เราก็อยู่ขอนแก่นบ่ใส่น้ำกันน้องสาวโอ้คือกันเลยไปเนาะมาน้ำกันเบิดแล้วเนี่ยอ๋อโทษนะครับเด้อถ่ายเพิ่นกล่องเด้อผมสิลงช่องมักเลาะเด้อเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อช่องยูทูบเบอร์ช่องมักเลาะรอบอกคนมีคนขอนแก่นรอบ่น่ะคนแก่นมีคนรอจะสวยกับว่าเพิ่นบ่หมู่บ้านเนี่ยขอไปตะคำสนุดสีอื่นกับสีงาม หมู่บ้านนี่สีน้ำตาลโอ้วัดนะค่ะบ่เคยไปอยู่เปิดแล้วกันไม่น่ะโอ้มันงามสุดมักเลาะไปได้เสียคนละตัว2ตัวมาแล้วส่งมักเลาะว่ามักเลาะเอาไม่ใหญ่ว่าพี่น้องถ้าคนแก่นครับพี่น้องถ้าคนแก่นมาเที่ยวพ่นน้ำนี่ล่ะเพิ่นมาเบิ่งไหลเรือไฟว่าซั่นเพี้ยน้ำแข็งอยู่เพี้ยอ๋อมาหมดมองเบิ่งว่าไหลเรือไฟก็อยู่มองนี้ล่ะเพิ่นว่าจุดพลุมองนี้มันก็จุดละบ่ผู้บ่มื้อแรงบ่จ้าเพิ่นว่าเพิ่นจะจุดมองนี้บ่คือบ่เบิ่งในพุ่นมองสิ้นสุดอยู่พุ่นเอาแล้วแกมังดาวมายันบ่ได้ยันเขาขายเบิดก่อนเอาแล้ว100มีตู้ถามได้มีตู้เจ้าจักปีละปีนี่
75 75แข็งแรงเนาะอืม ไปบ้านไปน่ะ อยู่ขอนแก่นนี่ลบขี้หินบ่ เอาไปเบิ่งว่ามึงกล้วยให้แม่นะ ชุมแพเนาะผู้พม่าเนาะโอ้ตะกี้ มีเต้าเดียวสิ ผู้พม่าผมก็ระเบิดภูเขาที่โอ้พี่น้องไปขอนแก่นคือจะไปเบิ่งเฮือแล้วเนาะจังเมื่อ แม่นค่ะ อ๋ออยู่ดีไม่แห้งนี่แม่อยู่ดีไม่แห้งทุกคนขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ ทำกินงั้นก็บ่ได้กินทำนี่สิบัด ปกติปกติเพิ่นมีโรงทานนี่ปกติ เอาเสียเพิ่นมีโรงทาน มีปกติเด้เพิ่นมีโรงทานอยู่เด้ว่ามื้อนี้ผมก็บ่เห็นบ่แต่ว่าปีนี้ก็บ่เห็นบ่พี่น้องครับพี่น้องไทยขอนแก่นมันจะซุ่มแพร่ผู้ประมาทมันเพิ่นว่ามันมาเบิ่งไหลเรือไฟคุยกันเพิ่นคักเสียงดังฟังชัดคนกันหลางหลายครับพ่อพี่น้องฮ้อนลบหุ่มมันฮ้อนขอบคุณหลายๆเด้อครับเขามาติดตามเขามาชมเขามาแล่ด้วยครับในช่องมักเลาะขอบคุณครับอีกทีนึงครับกดไลค์กดแชร์เป็นคอมเมนต์เข้ามาด้วยครับเด้อที่ผมพัฒนาคลิปจังใดให้ผมมีแต่คลิปแนวใดถ่ายคลิปแนวไหนให้เบิ่งสุดท้ายก็จบเรื่องเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณครับ